สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight AI Brief นะคะการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้มีหัวข้อที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะใช่ครับวันนี้หัวข้อหลักของเราก็คือ QH Q1 ทัก69กำไรฟื้น 15%ร่างทองชำแหละยอดขายบ้านและจุดรับปันผลเด่นครับคือภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยเราจะนำเอกสารงบการเงินไตรมาสแรกของปี 2569 ของทางบริษัท Quality House จำกัดมหาชนหรือ QH มากางดูกันเลยค่ะรวมถึงเรามีบทวิเคราะห์จากหลายสถาบันด้วยนะครับทั้งจาก KS จาก InnovestX แล้วก็ Financier มาช่วยถอดรหัสกันด้วยเพื่อมาดูว่าการที่กำไรของเขาโตสวนกระแสตลาดอสังหาที่แบบกำลังซบเซาหนักๆตอนนี้เนี่ยมันคือการกลับคืนสู่ร่างทองอย่างแท้จริงหรือว่ามันมีเบื้องหลังอะไรซ่อนอยู่กันแน่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับเพราะสภาพตลาดตอนนี้ไม่ได้เอื้อให้โตได้ง่ายๆเลยเอาล่ะเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันเถอะค่ะคือในขณะที่เศรษฐกิจก็ดูฝืดเคืองเนาะแต่ QH กลับทำกำไรสุทธิทะลุ463ล้านบาทไปได้โตขึ้นถึง 15% แบบเทียบปีต่อปียักษ์ใหญ่เจ้านี้เขาไปทำอะไรมาคะถึงได้จูนเครื่องยนต์ใหม่จูนวิ่งได้กริปขนาดนี้ผมว่าการเติบโตครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับถ้าเราดูไส้ในมันเกิดจากการปรับโครงสร้างเชิงลึกหรือ structural transformation ของบริษัทเลยปรับโครงสร้างแบบไหนคะคือเขาเปลี่ยนผ่านจากการเป็นบริษัทที่ถูกมองว่ารอรับแต่เงินปันผลจากบริษัทร่วงมาสู่การเป็นผู้เล่นในตลาดอสังหาที่คล่องตัวสูงมากๆครับแปลว่าขาอสังหาของเขาเริ่มทำงานหนักขึ้นใช่ไหมคะงั้นถ้าเจาะลงไปจากตัวเลขกำไรที่โต 15% เราคงต้องไปดูบรรทัดรายได้ว่ามาจากไหนบ้างเครื่องยนต์หลักยังทำงานดีอยู่หรือเปล่าถูกต้องครับบรรทัดรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ของเขาพุ่งขึ้นถึง 33% เลยนะครับแต่ที่ 1,284 ล้านบาทโหโต 33% เลยนะคะแล้วตัวไหนเป็นตัวนำคะกลุ่มบ้านแนวราบก็ยังโตได้แข็งแกร่งครับบวกไป 9% แต่ไฮไลท์จริงๆมันอยู่ที่คอนโดมิเนียมครับเดี๋ยวนะคะตรงนี้แหละที่น่าสนใจสุดๆคือยอดขายคอนโดพุ่ง 416%ตัวเลขนี้มันผิดปกติมากในยุคที่คนกู้บ้านไม่ค่อยผ่านนี่คือการเทกระจาดเคลียร์สต็อกเก่าเพื่อเปลี่ยนของให้เป็นเงินสดหรือที่เรียกว่า inventory recycling หรือเปล่าคะสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้คือทาง QH เขาเลือกเรื่องความคล่องตัวหรือ liquidity มากกว่าการรักษา margin ต่อหน่วยในส่วนของคอนโดครับคือยอมลดกำไรต่อห้องลงเพื่อให้ขายออกได้เร็วๆใช่ครับเขาต้องการตุนเงินสดก้อนใหญ่กลับมาเพื่อเอาไปลุยโปรเจกต์แนวราบระดับบนในช่วงครึ่งปีหลังแทนเข้าใจแล้วค่ะเพราะกลุ่มลูกค้าระดับบนเขาซื้อด้วยเงินสดหรือไม่ก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากยอดปฏิเสธสินเชื่อที่สูงลิ่วของแบงก์ในตอนนี้ใช่ไหมคะมั่นยำมากครับเป็นการสลับพอร์ตที่ฉลาดทีเดียวแต่ว่าการขายของได้เยอะขึ้นมันก็แค่เรื่องหนึ่งนะครับการจะดันกำไรสุทธิให้โตทะลุเป้าได้เนี่ยแปลว่าระบบหลังบ้านเขาต้องรีดไขมันออกไปอย่างมหาศาลเลยครับรีดไขมันเหรอคะเอกสารบอกว่ายังไงบ้างคะเรื่องนี้ทาง QH โชว์ไม้ตายลดค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือ SG&A ลงได้ถึง81ล้านบาทเลยครับโห81ล้านบาทในไตรมาสเดียวเนี่ยนะเขาทำได้ยังไงคะหลักๆมาจากการรื้อโครงสร้างครับหันมาใช้การตลาดดิจิตัลมากขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนหน้างานก่อสร้างลงด้วยและที่สำคัญมากๆคือเขานำเงินสดที่ได้จากการขายคอนโดไปโปะหนี้ครับแปลว่าหนี้ลดดอกเบี้ยก็ต้องลดตามไปด้วยใช่ไหมคะถูกต้องครับต้นทุนทางการเงินของเขาลดลงไปอีกตั้ง19ล้านบาทครับโหนี่สิถึงจะเรียกว่าร่างทองตัวจริงคือการลดต้นทุนแบบเนี้ยมันเหมือนการจูนเครื่องยนต์ใหม่ให้กินน้ำมันน้อยลงแต่วิ่งได้ไกลกว่าเดิมเลยนะคะเนี่ยใช่เลยครับการลด SG&A พวกนี้ไม่ใช่แค่ทำให้กำไรระยะสั้นดูดีนะครับแต่มันเป็นการสร้างคูเมืองป้องกันหรือ defensive mode ที่แข็งแกร่งมากคูเมืองป้องกันที่ทำให้เขาทนทานขึ้นใช่ไหมคะครับมันทำให้จุดคุ้มทุนหรือ break even ของบริษัทต่ำลงอย่างถาวรเลยคราวนี้พอสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเขาก็จะทนทานได้ดีกว่าคู่แข่งที่ยังแบกค่าใช้จ่ายหลังบ้านบานเบอะอยู่ครับคือฟังดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับฝั่งอสังหาวิ่งได้กริปเลยแต่ว่าการวิเคราะห์ที่แท้จริงเราต้องมองให้ครบทุกมุมค่ะเพราะดูเหมือนยังมีขาอีกข้างที่เหมือนจะโดนถ่วงอยู่หรือเปล่าคะใช่ครับ
แม้เครื่องยนต์หลักจะแรง แต่ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม กลับลดลงรวม 57 ล้านบาท หรือลดลงประมาณ 11% ครับ 57 ล้านบาทที่หายไปนี่มาจากตัวไหนเป็นหลักคะ ตัวหลักเลยคือ Home Pro หรือ HMPRO ครับกำไรเขาลดลงไป 17.77% สาเหตุก็มาจากกำลังซื้อที่หดตัว แล้วก็ขาดมาตรการรัฐอย่างพวก Easy e-receipt มาช่วยกระตุ้นเหมือนปีก่อนๆด้วย เข้าใจค่ะ คนไม่มีกำลังซื้อก็ไม่ค่อยอยากช้อปปิ้งแต่งบ้านเนอะแล้วบริษัทร่วมอีกตัวล่ะคะ LHFG เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เซอร์ไพรส์ครับ LHFG หรือ LH Financial Group กลับมีกำไรพุ่งขึ้นถึง 47.9% ครับ ได้เงินลงทุนที่ดีขึ้นครับ แล้วก็การตั้งสำรองหนี้ที่ลดลง เขาบริหารจัดการตรงนี้ได้ดีกว่าที่คาดครับ เดี๋ยวนะคะขอรวมภาพก่อน แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรคะ ยักษ์ใหญ่ตัวนี้คือขาอสังหาวิ่งฉิว ขาแบงก์ LHFG ก็ช่วยดัน แต่ขาค้าปลีกอย่าง HM Pro กับสะดุด นอกจากนี้ยังมีรายได้ค่าเช่าสำนักงานที่ลดลงไป 63% ด้วยนะครับ อ๋อใช่ค่ะ จากการหมดสัญญาเช่าที่ดินอาคาร Q House สาทรใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่หรือ bigger picture เนี่ยนี่แหละครับ คือความสวยงามของการจัดพอร์ตโฟลิโอที่กระจายความเสี่ยงหรือ diversification กระจายความเสี่ยงยังไงคะ ในเมื่อตัวหนึ่งมันลากงบลงแบบนี้ คือแม้ HM Pro จะอยู่ในช่วงที่ต้องลงทุนหนักเพื่อทำพวก Hybrid Store แล้วก็เจอปัจจัยกดดันกำลังซื้อ แต่เราก็มี LHFG เข้ามาช่วยซับแรงกระแทกไว้ครับ เหมือนมีเบาะรองรับไว้ ใช่ครับ มันทำให้กระแสเงินสดรวมของบริษัทยังแข็งแกร่งพอที่จะรักษาระดับการจ่ายปันผลเอาไว้ได้ครับ อ๋อ พอพูดถึงปันผลเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่าพื้นฐานบริษัทมีการจูนเครื่องใหม่ คำถามสำคัญที่สุดสำหรับเพื่อนซีผู้ฟังที่เป็นนักลงทุนก็คือ ราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยมันคือโอกาสหรือว่ากับดักกันแน่คะ เป็นคำถามที่ต้องใช้หน้าปัดเทคนิคและการวิเคราะห์มูลค่ามาตอบเลยครับ ถ้าเราดูเรื่อง valuation ตอนนี้ PE ของ QH อยู่ที่ระดับ 8.72 เท่าครับ 8 เท่ากว่าๆก็ดูไม่ได้แพงมากนะคะ แล้วตัว book value ล่ะคะ ตัวนี้ไฮไลท์เลยครับ PBV ต่ำเพียง 0.50 เท่าครับ เดี๋ยวนะ 0.50 เท่า แปลว่าเราซื้อของราคา 1 บาทได้ในราคาแค่ 50 สตางค์เหรอคะ ใช่เลยครับ ถูกครึ่งราคาเลย แถมยังมี dividend yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล สูงระดับ 6.40% ด้วยครับ โห ปันผล 6% กว่าๆแต่ว่านะคะ PBV แค่ 0.5 แปลว่าถูกมากก็จริง แต่ในโลกการลงทุนเนี่ยของถูกมักมีเหตุผลเสมอค่ะ ตลาดกำลังกังวลอะไรอยู่ มันคือความคุ้มค่าหรือว่าหลุมพรางคะ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญจริง ๆ ครับ มุมมองของนักวิเคราะห์สถาบันก็ยังมีความหลากหลายอยู่ อย่างค่าย KS เขามองอย่างระมัดระวังในเรื่องการเปิดโครงการใหม่ของ QH ครับ อ๋อ คือถ้าไม่เปิดโครงการใหม่ อนาคตรายได้ก็อาจจะหดตัวลงใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่ในขณะที่ค่าย InnovestX เขากลับเน้นความน่าสนใจเรื่องปันผลที่จูงใจมากๆ และที่สำคัญที่สุดมันมีข่าวใหญ่ประกาศออกมาด้วยครับ ข่าวใหญ่อะไรคะ บอร์ดบริหารไฟเขียวโครงการซื้อหุ้นคืนครับวงเงินสูงถึง 1,200 ล้านบาท หรือคิดเป็น 750 ล้านหุ้นเลยทีเดียว โห 1,200 ล้าน การที่บริษัทควักเงินสดมาซื้อหุ้นคืนเยอะขนาดนี้มันแปลว่าอะไรคะ มันคือการส่งสัญญาณจากผู้บริหารเลยครับว่า พวกเขามองราคาหุ้นในกระดานตอนนี้ถูกเกินไปหรือ undervalued ฮะ และการซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันจะช่วยหนุนให้กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ดูดีขึ้นด้วย แถมยังเป็นตาข่ายรองรับราคาหุ้นไม่ให้ร่วงแรงเวลามีแรงเทขายครับ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนบริษัทมาตั้งป้อมรับซื้อของตัวเองไว้นะ แล้วในมุมของหน้าปัดเทคนิคล่ะคะ ตอนนี้กราฟบอกอะไรเราบ้าง มีโล่ป้องกันตรงไหนบ้างคะ ถ้าดูกราฟเทคนิคเขาเคาะแนวรับสำคัญไว้ที่โซน1 บาท 15 สตางค์ถึง1 บาท 40 สตางค์ครับโซนนี้ถือว่ามีโล่ป้องกันหรือชิลถึง 2 ชั้นเลยนะครับ 2 ชั้นยังไงคะ ชั้นแรกคือยิวปันผลที่ระดับ 6-7% ที่พร้อมจะดึงดูดนักลงทุนระยะยาวให้เข้ามาเก็บของเวลาที่ราคาย่อตัวลงมาครับ แล้วชั้นที่2ล่ะคะ ชั้นที่ 2 ก็คือแรงซื้อหุ้นคืนจากตัวบริษัทเองนี่แหละครับ ที่เป็นแนวต้านทานการลงได้อย่างดี แล้วถ้าจะมองว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นล่ะคะ ต้องผ่านด่านตรงไหนไปให้ได้ แนวต้านสำคัญที่ต้องทะลุให้ได้เพื่อคอนเฟิร์มรอบขาขึ้น คือ1 บาท 53 สตางค์ครับ นี่คือบททดสอบสำคัญของรอบนี้เลย 1 บาท 53 สตางค์นะคะ ต้องจับตาดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงบทสรุปกันบ้าง
ยักษ์ใหญ่ที่กำลังปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าขาอสังหาของเขาสามารถทำกำไรทะลุเป้าแบบร่างทองได้จริงๆถึงแม้จะมีขาบริษัทร่วมบางตัวถ่วงอยู่บ้าง ใช่ครับ การรีดไขมันและการบริหารกระแสเงินสด ถือว่าทำได้เฉียบขาดมากในไตรมาสนี้ แล้วลองคิดดูเล่นๆนะคะว่าถ้าเกิดในช่วงครึ่งปีหลังธนาคารแห่งประเทศไทยตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยหรือว่าภาครัฐมีการผ่อนคลายมาตรการ LTV ขึ้นมาเครื่องยนต์ของ QH ที่จูนรอไว้แล้วจะระเบิดพลังวิ่งได้ไกลขนาดไหนน่าคิดมากๆเลยค่ะ เป็นมุมมองที่น่าติดตามมากครับ ถ้าปัจจัยมหาภาคพลิกกลับมาเป็นบวก โครงสร้างที่เบาลงแบบนี้ จะสร้างผลกำไรได้น่ากลัวทีเดียว ใช่เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามเจาะลึกข้อมูลกับรายการของเรามาจนจบ ขอบคุณทุกๆยอดซูเปอร์แตงส์แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่คอยเติมพลังและขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเรานะคะ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและแชร์เจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เพื่อให้สังคมมดงานร่างทองของเราเติบโตไปพร้อมๆ กันด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากให้กังหน้าปัดเทคนิคหุ้นตัวไหนในพอร์ตก็สามารถส่งชื่อหุ้นกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยค่ะทีมงานจะรีบนำข้อมูลมากางให้ชมแบบกริบๆในคลิปถัดไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน